เด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเจ้าชายทามิโนได้วิ่งผ่านป่าอันมืดมิดในขณะที่กำลังถูกมังกรตามล่าในขณะที่มันพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะกลืนกินเขาจากทางด้านหลังสตรีผู้ลึกลับ3 คนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็สังหารมังกรนั้นลงด้วยเสียงคำรามอันแกร่งกล้าและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Die Zauberflöte หรือขลุ่ยวิเศษของ Wolfgang Amadeus Mozart ละครเพลงแฟนตาซีซึ่งเป็นอุปรากรรูปแบบหนึ่งที่มีทั้งดนตรีและบทพูดได้เปิดแสดงครั้งแรกในปี 1791 ที่กรุงเวียนนาถึงแม้ว่ามันจะฟังดูเป็นเทพนิยายสำหรับเด็กแต่อุปรากรที่มีความซับซ้อนนี้นั้นสอดแทรกไปด้วยสัญญามากมายและก็เป็นที่ยอมรับกันในฐานะหนึ่งในอุปรากรที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเผชิญหน้ากับมังกรของทามิโนนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเขาเท่านั้นหญิงทั้ง3 คนได้อัญเชิญราชินีแห่งราตรีซึ่งเป็นหัวหน้าของทั้ง3 คนโดยราชินีนั้นต้องการส่งทามิโนไปทำภารกิจช่วยเหลือพามินาพระธิดาของนางจากพ่อมดผู้ชั่วร้ายซารัสโตรและเพื่อช่วยเขาในระหว่างการเดินทางนางก็ได้มอบขลุ่ยวิเศษที่สามารถเปลี่ยนใจคนได้สุดท้ายแล้วทามิโนก็ได้พบกับทามินาที่วิหารของซารัสโตรในแนวหลังของศัตรูทามิโนและพามินาได้รู้ว่าพวกเขาอยู่ผิดฝั่งที่จริงแล้วราชินีแห่งราตรีอยากที่จะทำให้โลกจมสู่ความมืดมิดทุกสิ่งที่ทามิโนคิดว่าตนเองนั้นรู้ล้วนผิดทั้งหมดมันทำให้เขาเต็มไปด้วยความสับสนและสงสัยนั่นนำไปสู่การเริ่มต้นภารกิจใหม่ของทามิโนและพามินาพวกเขาทั้งสองจะต้องผ่านบททดสอบความเฉลียวฉลาดเพื่อที่จะช่วยให้แสงสว่างเอาชนะความมืดได้ด้วยพลังวิเศษของขลุ่ยทั้งสองก็สามารถฝ่าฟันผ่านบททดสอบมาได้แม้ว่าราชินีจะพยายามขัดขวางพวกเขาอยู่หลายครั้งก็ตามในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงวิหารและได้นำสมดุลกลับมาสู่อาณาจักรอีกครั้งองค์ประกอบหลายๆอย่างในเทพนิยายแปลกประหลาดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่โมซาร์ทมีส่วนเกี่ยวข้องกับฟรีเมสันซึ่งเป็นเครือข่ายองค์กรพระดอนภาพที่กระจายอยู่ทั่วทั้งยุโรปโดยประวัติศาสตร์สัญลักษณ์และพิธีกรรมส่วนใหญ่ของพวกเขามันมาจากยุคกลางแต่ฟรีเมสันในยุคของโมซาร์ทนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดชาวยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 18 อย่างแนวคิดเหตุผลนิยมแนวคิดมนุษยนิยมและความสงสัยในตัวผู้มีอำนาจตามขนบประเพณีอย่างกษัตริย์และศาสนาจักรสัญลักษณ์ของฟรีเมสันและแนวคิดเกี่ยวกับการรู้แจ้งนั้นสามารถพบได้ทั่วทั้งบทอุปรากรนี้ถ้าเรื่องนี้มันฟังดูเหมือนกับทฤษฎีสมคบคิดมันเป็นเพราะว่ามันเคยเป็นทฤษฎีสมคบคิดในช่วงเวลานั้นแต่ตอนนี้มันถือเป็นสิ่งที่มีการถกเถียงอย่างจริงจังและเป็นหัวข้อที่เหมาะแก่การตีพิมพ์ในวงการนักวิชาการตัวอย่างเช่นนักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับโมซาร์ทบางคนเชื่อว่าราชินีราตรีนั้นเป็นตัวแทนของมาเรียเทเรซาจักรพรรดินีของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ต่อต้านฟรีเมสันและไม่อนุญาตให้มีองค์กรดังกล่าวอยู่ในออสเตรียแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความหมายการตีความสถานที่ที่ใช้ในการอ้างอิงถึงฟรีเมสันแต่นักวิชาการทุกคนก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าโมซาร์ทตั้งใจที่จะซ่อนข้อความเหล่านี้ไว้จริงๆหนึ่งในสัญลักษณ์เหล่านี้คือเลข3ซึ่งเป็นตัวแทนของความสมดุลและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของฟรีเมสันอย่างไรก็ตามเลข3นั้นเป็นสิ่งที่สามารถพบได้ง่ายในผลงานการเล่าเรื่องต่างๆแต่มีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องขลุ่ยวิเศษอย่างเช่นบททดสอบ3อย่างหญิง3 คนวิญญาณ3 ดวงประตู3 บานและการที่ดนตรีส่วนใหญ่นั้นถูกประพันธ์ในคีย์ E flat major ซึ่งมีแฟลต3 ตัวในเครื่องหมายกุญแจเสียงและตามประวัติศาสตร์แล้วพิธีกรรมของฟรีเมสันจะเริ่มด้วยการเคาะ3 ครั้งซึ่งบทอุปรากรสื่อให้เห็นถึงส่วนนี้ด้วยการเปิดด้วยคอร์ด3 คอร์ดที่ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการหยุดคอร์ดเหล่านี้ที่ถูกเล่นซ้ำตลอดทั้งบทอุปรากรยังมีอีกหน้าที่หนึ่งคือการส่งอารมณ์ในเนื้อเรื่องคอร์ดแรกคือคอร์ด E flat major ซึ่งเป็นคอร์ดที่อยู่ในตำแหน่งแรกเริ่มตามธรรมชาติเรียบง่ายและไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมันสะท้อนให้เห็นถึงเจ้าชายทามิโนที่ยังมีความเป็นเด็กและไร้เดียงสาที่พร้อมยอมรับทุกสิ่งที่ราชินีบอกโดยไม่คิดที่จะตั้งคำถามคอร์ดที่2คือคอร์ด C minor ซึ่งเป็นเสียงอันเศร้าโศกที่สะท้อนให้เห็นถึงความโศกเศร้าและเครือบแคลงสงสัยในช่วงกลางของบทอุปรากรซึ่งนั่นเป็นช่วงที่โลกและการรับรู้เกี่ยวกับความดีและความชั่วร้ายมันเริ่มจะพลิกกลับความดีและความชั่วร้ายมันเป็นเพียงแค่2 ขั้วตรงข้ามในบทอุปรากรซึ่งมีการใช้สัญญาของการเล่นโน้ตที่ต่ำที่สุดกับโน้ตที่สูงที่สุดกลางวันและกลางคืนและการทำเพลงแบบง่ายๆแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นเพลงที่มีความซับซ้อนมากขึ้นธีมหลักของอุปรากรเรื่องนี้นั้นจะเน้นไปยังการหาสมดุลระหว่างขั้วตรงข้ามเพื่อที่จะสร้างกลมกลืนกันซึ่งเห็นได้จากการใช้คอร์ดสุดท้ายในท่อนเปิดสำหรับการกลับมาอยู่ในโครงสร้างของดนตรีมันกลับไปยัง E flat major ที่สื่อถึงชัยชนะมันเป็นคอร์ดเดียวกันกับในตอนแรกแต่เล่นแบบกลับกันโดยโมซาร์ทนั้นจะเล่นจากโน้ตต่ำสุดไปยังโน้ตสูงสุดถึงแม้ว่ามันจะยังคงไว้ด้วยความกลมกลืนกันที่มีอยู่ตั้งแต่แรกแต่คอร์ดก็มีเสียงสูงขึ้น
ซึ่งสื่อให้เห็นถึงการรู้แจ้งซึ่งก็คล้ายกับทามิโนผู้ที่ได้ผ่านบททดสอบต่างๆแล้วก็ฟื้นฟูสมดุลสู่อาณาจักรของเขาในขณะที่ตัวเขาเองก็แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นและสมบูรณ์มากขึ้นหากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้